อันสุดท้ายคุณวัชรชัยคุณเก่ง18 ปีครับผม คุณเก่งไปทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวฮะ ตอนแรกก็เป็นต่อมน้ำเหลืองที่เราบริเวณต้นคอประมาณ 4-5 ลูกครับ มันโต โตขึ้นครับ เท่าลูกมะนาวครับ ปูดขึ้นมาเลย ครับผม ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไร ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรแม่แกไปเห็น ว่า ว่าเป็นก้อนเนื้ออยู่ ฮะ ก็เลยพาไปหาหมอ ครับ หมอตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ คุณหมอวินิจฉัยแล้วให้วิธีการรักษายังไง ก็นอนโรงพยาบาลอยู่ปีหนึ่งเต็มๆครับ ให้นอนโรงพยาบาลปีหนึ่ง รักษาด้วยยาเคมีพวกนี้ครับ คีโมนะฮะอาจารย์ครับปกติแล้วคนที่มีความผิดปกติที่ต่อมน้ำเหลืองแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงอาการของโรคอะไรบ้างฮะ ก็หลายอย่างต่อมน้ำเหลืองอักเสบมันก็ปูดออกมาได้ ก็ นะ เป็ คะ นไปได้ ค่ะอย่างมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่ก็มันก็บอกต่อมน้ำเหลืองนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่จะบอกนะคะ อือหือวิธีการรักษาก็คือจะต้อง ก็ถ้าเป็น เคมีบำบัด ถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ใช้เคมีบำบัดเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ เนื่องจากมันสร้างมาจากไขกระดูกใช่ไหมฮะ ครับ แต่ว่าการสร้างเม็ดเลือดนั่นน่ะมันสร้างเม็ดเลือดที่ผิดปกติ ซึ่งป มัน ก ไม่ ติ ใช่ เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะต้องเป็นตัวทำลาย คือถ้ามันปกติเป็นเซลล์ปกติก็เป็นตัวป้องกันร่างกาย แต่ถ้ามันสร้างผิดปกติขึ้นมาเมื่อไหร่ ตัวเนี้ยจะไปเบียดบังเม็ดเลือดอื่นๆทั้งหมด ก็คือมันจะไปแทนที่คือแทนที่จะสร้างเม็ดเลือดที่ปกติ มันสร้างอันสิ่งที่ผิดปกติออกมา ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนเม็ดเลือดขาวที่ปกติก็จะลดลงโดยเฉพาะเกล็ดเลือด ผลมันจะคืออะไรฮะ ผลก็คือจะซีดนะเป็นจ้ำอ่อนเพลีย ทานอาหารไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คืออาการที่จะออก ค่ะ มา ใช่ค่ะ คนที่ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองบวมอักเสบนะฮะ ครับผม ให้คีโมไปกี่ครั้งฮะจำได้ไหม ก็ประมาณ 4-5 ครั้งได้ครับ 4-5 ครั้ง แล้วจะมีการสายแฉงด้วยครับ ฉายแสงด้วย ครับผม แล้วมันดีขึ้นไหมปีหนึ่ง ก็อาการก็ยังทรุดอยู่นะครับช่วงปีนี้ ก็นอนอยู่โรงพยาบาลตลอด ครับ ต่อมน้ำเหลืองเล็กลงไหม ก็เริ่มยุบลงครับ เริ่มยุบลง ครับ แต่ร่างกายไม่ได้ดีขึ้น ก็ร่างกายไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ครับ จากการฉายแสงเคมีบำบัด ครับผม มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหมร่างกาย หรือแย่ลง ก็แย่ลงกว่าเดิมครับ เพราะว่าร่างกายผอมมากเลย จากน้ำหนัก20 ฝ่าโลนี่เหลือประมาณ15-16 กิโลช่วงนั้น เหลือจาก20 กว่าโล ตอนนั้นประมาณ10 กว่า เหลือ10 กว่าโล คือตอนนั้นอายุก็18 19เอ้ยตอนนั้นอา ต ยุ อน เท่าไห นั้ ร่ น ฮะ ยังอายุประมาณ12ครับ 12 ขวบ ตอนนี้ 18 ครับ ตอนประมาณ 12เนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนอนอยู่ปีหนึ่งนะครับ จาก 20 กว่าโล เหลือ 10 กว่าโล ครับ ก็น้อยนะฮะ10 กว่ากิโลก็น้อยมาก แล้วแต่ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ไม่ได้ครับช่วงนั้น หมอบอกมีโอกาสหายไหม ก็แกบอกว่ามีโอกาสหาย ก็ยังดี คือปกติถ้าเป็นแบบที่เราเรียกว่า acute leukemia เนี่ยนะคะ ครับ มันจะมียาโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยโอกาสหายจะมีเยอะ อืม หรืออีกทีหนึ่งถ้าเกิดไม่หายเขาก็อาจจะเปลี่ยนไขกระดูกเอาจากพ่อแม่หรือญาติที่ไขกระดูกเข้ากันได้ อันนี้ก็จะหายขาดเลย แต่ยากนะอาจารย์กว่าจะแมทช์เนี่ย ค่ะใช่ ผมมี ค่ะ เพื่อนที่ลูกชายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างนี้เหมือนกัน แต่ก็รักษาด้วยการแมทชิ่งของไขกระดูกเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะฮะซึ่งต้องมีลูกคนที่สองจงใจมีคนที่สามเพื่อจะเอามารักษาอีกก็ไม่แมทช์อีกนะฮะแต่อย่างกรณีนี้ก็คือรักษาคุณหมอบอกมีโอกาสหาย ครับ โอ้แล้วจากปีหนึ่งนอนอยู่ปีหนึ่ง ครับ คุณหมอบอกจะออกจากโรงพยาบาลได้สักเมื่อไหร่ฮะ ก็ประมาณปีหนึ่งครับ ประมาณปีหนึ่ง ครับผม ผ่านไปเคมีครบ ก็ ฉายแสงครบ ตามคอร์ดเขาอะ พอครบแล้วยังไงฮะ ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งขอหมอจะนัดครั้งหนึ่ง อ๋อตอนนี้ให้กลับบ้านได้ละ
ครับผม อาทิตย์หนึ่งกลับมาตรวจครั้งหนึ่ง ครับ แล้วร่างกายดีขึ้นไหม ดีขึ้นครับ ก็ประมาณตอนนี้รักษามาประมาณ5-6 ปีแล้วครับ 5-6 ปี ครับผม ไปไหนมาไหนได้ ได้ครับ ไม่ต้องฉายแสงละไม่ต้องคีโมละ ครับ แค่ไปตรวจร่างกายอย่างเดียว แค่ไปตรวจร่างกายอย่างเดียวแล้ว ครับ ทำไมถึงเนี่ยฮะจะต้องพึ่งหรือว่ามาทำความรู้จักกับบิม อ๋อช่วงนั้นผมมีอาการเกล็ดเลือดต่ำนะครับ ก็เลยจะไปถอนฟันปวดฟันด้วย ก็เลยเหงือกมันบวมก็ไปถอนฟันหมอไม่ถอนให้ครับ ไปถอนฟันหมอไม่ถอนให้ ครับ เพราะเขากลัวว่าถ้าถอนแล้วเลือดจะออกไม่หยุดนะครับ อ๋อคุณหมอเขาแล้วคุณหมอรู้ได้ไงว่าเกล็ดเลือดต่ำ เพราะผมบอกเขาว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับ เราบอกคุณหมอก่อน ครับ ว่าเราเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอยู่นะครับ ผม คุณหมอก็เลยบอกว่าจะเจาะเลือดไปตรวจ ครับผม พอตรวจแล้วเกล็ดเลือดต่ำก็เลยไม่ถอนฟันให้ ครับ โอ้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีโรคประจำตัวเวลาจะต้องไปหาหมอก็ต้องควรบอกนะครับ ว่าตัวเองมีอาการอะไร แล้วยังไงฮะ ก็ได้พบกับนาจิเนี่ยครับ เขาแนะนำไปถึงเขาเห็นผมตัวซีดอะไรแบบนี้ครับ ครับ เขาก็แนะนำให้ผม ให้ลองกินบิมสีเขียวดู ครับผม นะครับ แล้วคุณจริงทราบได้ยังไงว่ากินบิมสีเขียวแล้วมันจะช่วยเรื่องเกล็ดเลือด ตอนที่ไปเห็นนะคะเพราะว่าสงสารนึกว่าเหมือนลูกนะเขามายืนอยู่นั่นพอดีจิก็เห็นว่าเป็นเด็กใต้ด้วยกันใช่ไหม ครับ เราด้วยศรัทธาก็บอกว่าอ้าวเป็นไงเนี่ยถึงเป็นอย่างเงี้ยจับปุ๊บแล้วเขาเย็นหมดแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังเรานึกในใจว่าเด็กอายุแค่นี้เราจะปล่อยไว้ได้ไงอะไรเงี้ยทานตัวนี้นะลูกถ้าทานไปแล้วเดี๋ยวน่าจะไปดูทุกอาทิตย์ทุกครึ่งเดือนเดี๋ยวน่าจะมาดูอาการหนูนะคือแบบความรักความห่วงใยหนูก็ไปดูเอาเขาก็ดีขึ้นเมื่อก่อนนะคะ ตานี่ถลนออกมา เนี่ย ตาก็ถลนแล้วก็หน้านี่จะดำปีเลยนะไปเห็นครั้งแรก บอกว่าโอ้ยไม่อยากให้เด็กคนนี้เป็นอะไรเลยนึกในใจนะครับ เราต้องช่วย เราต้องเอาบีมตัวนี้ไปให้กินพอเขากินจีก็พยายามขับรถไปดูเขาทุกครั้งเขาดีขึ้นเขาก็วันเกิดวันอะไรก็บอก ก็เลยกลายเป็นลูกชายคนหนึ่งเลย คือทุกวันนี้ก็ทุกอย่างดูแลเขาให้ ครับครับ ก็มาบอกว่าอ้าวทำไมน้องเก่งหน้าตาใสขึ้นอะไรเงี้ยตอนแรกหน้าตาน่ากลัวมากตาถลนแห้งคือเห็นนั่นเนี่ยแม้ทั้งเล็บเนี่ยค่ะ จับมือเขาอย่างเงี้ย พอตอนจับนะแบบเย็นเจี๊ยบพอจับตรงนี้เสร็จแล้วก็เลยกอดเขามาไว้บอกว่าน้องเก่งทำไมน้องเก่งถึงขนาดนี้เหรอเขาบอกเขาไม่มีแรงตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับแล้วก็คือเขาเพลียร่างกายก็อ่อนเพลียเราก็นึกในใจนะพ่อแม่ก็ต้องส่งลูกมาทำงาน ถ้าไม่ทำงานเราก็ไม่ช่วยเหลือพ่อแม่ก็ใครจะช่วยเหลืออย่างเงี้ยเรานึกในใจว่าถ้าเราช่วยเหลือได้เราช่วยเหลือเถอะเพราะว่าเนี่ยใช่ก็เลยให้เขาทานสีเขียวเข้าไปทานยังไงครับ เก่งทานทานวันละ4 เม็ดครับวันละ4 เม็ดเลยเช้า2ก่อนนอน2ครับ2แล้วรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกตอนนี้ก็อาการดีขึ้นก็จากผิวพรรณก็ดีขึ้นครับตอนทานตอนนั้นทานอยู่นานแค่ไหนเพราะว่ายังปวดฟันอยู่ด้วยใช่ไหมครับฟันก็ปวดอยากให้มีเกล็ดเลือดครับก็เลยทานประมาณได้อาทิตย์หนึ่งครับก็เลยเหงือกก็เริ่มแห้งลงก็อาการปวดฟันก็ไม่เจ็บครับหายไปด้วยเลยครับผมก็ไม่ต้องไปถอนครับตอนนี้ยังไม่ถอนเลยรักษาฟันได้ด้วยนะอาจารย์นะเอาสิจากความเข้าใจของคุณเก่งกับคุณจิเรื่องเกล็ดเลือดอาจารย์อธิบายยังไงดีครับครับก็คือแคปซูลเนี่ยนะครับเราพบว่ามีความสามารถในการสร้างเกล็ดเลือดค่อนข้างจะชัดเจนตอนที่มีผู้ป่วยที่ทำคีโมอยู่แล้วเขาก็เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวก็ลดนะครับซึ่งตามปกติหมอก็จะให้มียาเพิ่มเกล็ดเลือดนะครับซึ่งบังเอิญว่ารายที่เรารู้จักเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มช.ที่เรารู้จักแล้วก็คงจะมีความเชื่อในผลิตภัณฑ์ของเรามั้งเขาก็กินระหว่างที่ทำคีโมเนี่ยก็กินแคปซูลของเรา4 เม็ดหมอก็แปลกใจว่าไม่ต้อง
ไปเพิ่มยาเพิ่มเกร็ดเลือด อืม ไม่ต้องไปกินยาเพิ่มเม็ดเลือดขาว ครับ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะจากนั้นมาเราก็พยายามที่จะดูแลดูศึกษาตามนะฮะตามผู้ที่ทำคีโมนะฮะแล้วก็ให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา อาการข้างเคียงของคนที่ทำคีโมของคนป่วยมะเร็งนะครับ อาการข้างเคียงเหล่านี้มันลดลงไปหมดเลยนะครับเม็ดเลือดขาวก็เพิ่มขึ้นมาเกร็ดเลือดก็เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นฟันธงได้ค่อนข้างจะชัดเจน เราสร้างเกร็ดเลือดอย่างรวดเร็วนะครับส่วนว่ากลไกในการสร้างเกร็ดเลือดอย่างไร ต้องขอเวลาศึกษาหน่อย ครับ แต่สร้างแน่ๆสร้างแน่ อาจารย์ครับความรู้ให้กับคุณผู้ชมด้วย เกล็ดเลือดปกติของคนร่างกายแข็งแรงอยู่ที่ๆเท่าไหร่ แสนห้า ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ประมาณนี้ 70,000 ถึง 80,000 ค่ะ หน่วยเป็นอะไรฮะ ต่อเดซิลิตรหรือว่าต่อ อ๋อ นะ150,000เหรอ ประมาณแสนใช่ไหมฮะ จำไม่ได้ แต่มีเยอะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ ไม่ เยอะเกินไป เยอะไป ก็ไม่ดี เยอะเกินไปก็ไม่ดีฮะ อ๋อ ประมาณสัก150,000เนี่ย อ๋อแต่พอเวลาเป็นคนป่วยก็จะตกลง ครับ หรือ อย่าง คน กร ที่ ณี ภาวะ ของ ให้ ของเก่งนี่เดิมทีมัน70,000ใช่ไหม 80,000 80,000แล้วก็ไปเป็น120,000ใช่ไหมครับ ครับผม ก็ประมาณอีกสักพักหนึ่งนี่กินไปนานเท่าไหร่แล้ว ก็ประมาณ3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนกินแคปซูลของเรา3 เดือน ครับ โอเค มันก็จะสร้างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ อืม ประมาณสัก150,000ก็จะแข็งแรงมาก ครับ ครับ ซึ่งก็นั่นจะทำให้คนที่ ครับ ป่วยเป็นมะเร็งที่จะต้องผ่านการฉายแส ๆครับ งเคมีบำ ผม บัด คิดว่าสาเหตุที่เขาอ่อนเพลียเพลียแรงอาจจะไม่เลือดขาวต่ำด้วยนะก็คงจะเป็นอย่างนั้น ครับ เม็ดเลือดขาวดูวัดดูว่าเท่าไหร่พอกินไปเรื่อยๆมันจะสร้างขึ้นไปเรื่อย อืม ๆครับ ยอมรับโดยความรู้สึกตัวเองไหมว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่บิมเข้าไปแล้ว อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ อืม ก็อาการปวดฟันพวกนี้ก็หาย สุขภาพรวม ก็สุขภาพก็ดีขึ้นยกของหนักก็ได้ครับ ๆอืม ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ อืมอาการอ่อนเพลีย ก็ตอนนี้ก็นอนหลับสนิท นอนหลับสนิทดี ครับผม นะครับ ครับ ก็ ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับระหว่างที่อยู่นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ปีหนึ่ง ครับ หมอก็คงพยายามเต็มที่มีทั้งคีโมทั้งฉายแสงนะครับ แล้วก็คงจะหมดคอร์สก็หลายหลักนะครับ ก็คงได้ออกมา แต่ว่าอาการคงจะดีขึ้น ครับ ดีขึ้น แต่อาจจะไม่ดีขึ้นเต็มร้อยนะครับ อืม แคปซูลของเราก็เพียงเข้าไปช่วยเพิ่มนะฮะความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็งที่หลงเหลืออยู่นะครับ ผมเชื่อว่าร่างกายที่แข็งแรงขึ้นก็เกิดขึ้นจากตรงนี้ส่วนหนึ่ง อืม ส่วนที่2เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นเกล็ดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ติดเชื้อน้อยลงนะครับ ครับ ก็อยากจะบอกเห็นว่าอย่าเพิ่งเราหยุดนะ กับ 4 แคปซูลอาจจะยังไม่พอ เอา6แคปซูลเลยเป็นไง อืม 6แคปซูลไป แล้วก็เมื่อดีขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งหยุดนะฮะกิน4แคปซูลไปสักปี2 ปีนะเพื่อให้มันแน่ใจว่า ครับ ไอเซลล์ลิวคีเมียเนี่ยมันหายไปจากร่างกายของเราเลยนะครับ เป็นอย่างนั้น ครับ ก็เป็นความรู้ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณมากครับ